สวัสดีครับผมโน้ต VP วันนี้จะมาแนะนำวิธีการยกเลิก Xbox PC Game Pass ให้ไปที่โปรแกรม Xbox มุมซ้ายบนคลิกแล้วก็ไปที่ Setting ดูตรงนี้คำว่า Subscription จะเห็นคำว่า PC Game Pass Auto Renew วันที่28กด Manage ตรงนี้แล้วมันจะลิงก์ไปหน้าเว็บ Microsoft แล้วก็ให้เราล็อกอินอีเมลของเราพอล็อกอินปุ๊บมันก็จะเป็นหน้านี้จะเห็นคำว่า PC Game Pass อยู่ตรงนี้เดือนละ99บาทถ้าใครยังไม่เคยสมัครเดือนแรกจะ29บาทไม่รู้ว่าโปรโมชั่นนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะเดือนต่อไปเดือนละ99ให้เรากดจัดการยกเลิกการสมัครปั๊บอาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่คุณต้องการจะยกเลิกอยากจะเปลี่ยนอีเมลในการซื้อ PC Game Pass อะไรเงี้ยบางที Xbox กับ Microsoft Store มันคนละบัญชีกันมันจะทำให้ซื้อของในเกมลำบากหรืออาจจะซื้อไม่ได้อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันแจ้งเตือนขึ้นว่าบัญชี Xbox กับบัญชี Microsoft Store ของคุณนะไม่ตรงกันผมก็เลยจะแก้ให้มันตรงกันแล้วก็เลื่อนลงมายกเลิกมันบอกว่าจะสิ้นสุดลงวันที่21เดือน5และจะไม่ถูกเรียกเก็บเงินอีกก็คือกดยกเลิกแต่ก็ยังเล่นต่อได้ถึงวันที่21แต่วันจ่ายเงินมันบอกว่าวันที่28แต่ผมจำได้ว่าผมสมัครวันที่ประมาณ21หรือ22มีนามันเลยครบรอบสำหรับตอนนี้ขอลาก่อนก็คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นว่าหมดอายุวันที่21ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ